So you can see this and start asking the right questions. In other words, as you start to practice fully thinking, energizing, analysis of qualities, persistence, rapture, or refreshment. As the mind comes down, you start out calming it down. It's very easy to put yourself to sleep. So first you have to penetrate yourself. Thinking about the work that needs to be done, you're not here just to rest. We're also going to figure out what in the mind is skillful so we can develop it, and what is unskillful so that we can drop. Require some discernment right from the beginning. The Buddha is basically showing you, start just waiting how you move from mindfulness into concentration. There has to be some insight. There has to be some appropriate attention asking the right questions. And then when you figure out what your mind is doing that's skillful and what's not, then you can move on to persistence, but the effort to encourage what's skillful, discipline, and so on. There should come a sense of refreshment as you're able to do that. That refreshment is your food for that practice. It's your energy. It's your energy drink. Some people have to be very mild form, other people have to be very strong form. As long as you're refreshed, alert, active, energized. You've got a good start. And you come to the factor of calm. Once the mind's been energized, when it's calmed down, and the mind has been energized, you let it calm down. So when it's calm, that's when you can see things clearly. So far. Because that's how you get mind into good concentration and get clarity here. There has to be a sense of refreshment. I'm trying to be more focused. Scattered around and has you're going to calm the mind, the body, and you have to realize the extent to which you gravitate your experience of mind and body. In other words, influences come in from your past karma. And you shape them into how you experience your body, how you experience your mind right now. So you are playing the role. It's not just that you have to put up with whatever's there. If we get to, well, how am I shaping this in awareness? As good as it could be. But right now, how am I shaping the way it calms things down? The main shaper of the body, the Buddha said, is your in and out breath. So we're going to do what calm me down. Right from in, short, down, long, coming down. Or in short, out, short. You think of the breath coming in very easily, you don't have to pull it in very hard. In fact, you don't have to pull it in at all. Just smoothly and freely inside the body. Think of all the energy channels in your body opening up. Whatever breath there is goes easily. You don't have to push the breath or pull the breath. Goes on itself. It's like when you take a ditch. There's water running down the ditch, and then you take a ditch off to the side. You don't have to push the water into the side ditch.
the water goes on its own. So you open up the channels in the body and the breath will flow. The breath that flows smoothly makes things more calm. Ready to get to the point where the breath seems to stop. Not because you're forcing it to stop, but because you're suppressing it. Just the breath energy in the body seems full enough that you don't feel any need to breathe. It's actually painful to breathe sometimes. When the body's settled down like this. You look at it, keep up here. It's laborious to read in this time. Don't worry about thinking or anything. Because if the body needs to breathe, it will breathe. Body there. As for calming the mind, this is the things that shape the mind are feelings and perceptions. So you try to breathe in a way that gives rise to feelings of ease, feelings of pleasure. You need some energy to help you sure that you're glad to be here. Because as I said, one of the important parts of having mind in concentration is to have to be glad to be here. It's not glad to be here, it's not go up someplace else. It feels good inside. You realize that when you're doing here something good, then you'll create a feeling of being in mind. So I used to emphasize this point a lot. So when you start meditating, try to develop an attitude of conviction, an attitude of confidence that what you're doing here is really good work. So if any voices come into the mind and say, there are things you have to do right now or things you would rather do right now, you have to say no to them. And to say no to them effectively, you have to feel really good about being here. So part of that is, of course, making the breath feel good. And the other part is making sure that you have some bright view about what you're doing. If the mind is worried about the future, tell it. You don't know what's going to happen in the future, but you do know whatever happens, you're going to need mindfulness, you're going to need alertness. You're going to need to use the powers of concentration and discernment. And where are you going to get those? Well, by focusing on the breath to come on back. Perceptions like that calm the mind down. Feelings like that calm the mind down. As for perceptions, look at how you perceive the breath. What images do you have in mind as the breath comes in, as the breath goes out? And when it comes into the body, where does it flow? When it goes out, where does it go? And try to make sure you have a perception that it's very easy to breathe. This is one of the reasons why we think of the breath as a whole body process. Because if you just think of the breath coming in and out through the nose, those are two very tiny holes. And to get the breath through those two tiny holes into the whole body takes a lot of energy. But if you tell yourself the breath is waiting at every pore, happy to come in if you just let it in, that perception changes things. So you calm the mind, sometimes thinking about reasons why you should be here. Use those perceptions, and then sometimes use the perception of what's going on in the body, what's going on in the mind right now, to help calm you down. So you're not just suppressing things to calm them down. You give the mind and the body a sense of refreshment first. And when they've been well refreshed, then it's very natural for them to rest.
So you give them a good place to rest, but you're always alert. You're not resting to the point of falling asleep. You're alert. You're mindful. And you're ardent to try to see even the slightest bit of stress, slightest bit of disturbance, either in the body or in the mind, and try to figure out what to do about that. So you can let it go too. This way the mind gets more and more calm, moves more and more into concentration. Calm basically is a quality of ease and well-being. The concentration is when you're really focused. Things are very solidly centered right here. And they're going to be centered well because you've created a good place to be. Through the way you breathe, through the feelings you focus on and the feelings you create, and the perceptions you create. Again, it's not the case that you have to just put up with whatever you have. You're using these things already, perceptions and feelings, the way you breathe, to shape your experience. So it's simply a matter of learning how to do it well. Do it in a way that makes the mind inclined to want to be more calm, inclined to want to be more centered. As I was saying this morning, the Buddha said there is no happiness other than peace. But this is the direction we go. You force the mind. You don't really force the mind to be peaceful. You give it good reason to be peaceful. You're satisfied with good breath energy. You're satisfied with good ways of talking to yourself, good ways of perceiving what's going on in the breath, in the body, going on in the mind. The mind will want to settle down with a sense of ease. If there are any voices in the mind that are not inclined to ease, well, remind yourself, and here's another perception. Your mind is like a committee, lots of different people in there, and you don't have to listen to every voice that comes up in the mind. But right now, listen to the voices that are in line with the Dharma. As for the other voices, you can ignore them. If you stay in line with the Dharma, then you're on the path in the right direction, path to the end of suffering. It's a good path to be on. Andสอนเรื่องโพชฌงค์ไปมาตามลำดับเริ่มด้วยสติที่เราระลึกได้ก็ระลึกว่าเรามาอยู่ที่นี่ทำอะไรมาเพื่อจะหาความสงบสุขหาความรู้ตัววิธีการที่เราเคยใช้มาที่ได้ผลเราก็ระลึกได้เหมือนกันเริ่มแรกท่านก็แนะนำให้หายใจให้มีกำลังในเรื่องของโพชฌงค์ท่านก็สอนจำพวกแรกที่ให้กำลังก็เราจะมาทำความสงบจิตสงบใจถ้าหากว่าเริ่มด้วยความสงบบางทีมันจะหลับพอ
ราะฉะนั้นต้องปลุกใจของเราปลุกร่างกายของเราให้มีกำลังเป็นจุดที่น่าสนใจที่ท่านบอกให้มีกำลังแล้วก็คิดว่าสิ่งไหนที่ในใจของเราเป็นกุศลอันไหนเป็นอกุศลแยกออกไปจะได้ปลุกใจว่าเรามีงานที่จะต้องทำเราจะมาพักอย่างเดียวก็ไม่ได้แต่ถ้าว่าเราพักเพื่อทำงานไม่เป็นไรพักได้เต็มที่ให้เตรียมตัวที่จะทำงานนะได้เต็มที่เหมือนกันจากนั้นก็มีความเพียรละอกุศลเจริญกุศลขึ้นมาจนมีปิติเกิดขึ้นมาคำว่าปิตินี่บางคนก็เป็นแรงบางคนก็เป็นค่อยๆจะเป็นเบาหรืออิ่มเต็มแต่รู้สึกพอใจที่จะอยู่ที่นี่นี่พอเราปลุกใจของเราให้มีกำลังแบบนี้ให้ยินดีนะการภาวนาก็เป็นโอกาสที่จะเป็นสมาธิได้ก็ต้องบอกว่าใจที่จะเป็นสมาธินั้นต้องยินดีที่จะทำเพราะเหตุนี้ที่หลวงปู่สวัสดิ์เวลาท่านจะสอนภาวนาท่านก็บอกให้ปลุกศรัทธาปลุกปัสสัทธะความเชื่อความเลื่อมใสพอเรามาทำงานที่ดีทำงานที่สำคัญเป็นงานที่เราจะทำแบบเล่นๆสักแต่ว่าทำไม่ได้ต้องเอาใจใส่นี่พอเรามีกำลังแล้วจึงค่อยทำจิตของเราให้มันสงบร่างกายของเราให้สงบที่จะทำให้สงบนั้นอย่าไปกดต้องเข้าใจว่าที่เราปรุงร่างกายปรุงจิตใจของเราในปัจจุบันของเราเป็นยังไงบ้างท่านบอกว่าสิ่งที่ปรุงร่างกายก็ลมหายใจเข้าออกแล้วก็ควบคุมลมของเราได้ปรับปรุงลมของเราได้ทดลองได้หลายอย่างยาวก็ได้สั้นก็ได้ลึกตื้นเร็วช้าหยาบละเอียดบางคนก็เห็นว่าทำหายใจเข้ายาวๆออกสั้นให้กำลังให้เข้าสั้นออกยาวนั้นทำให้ร่างกายสงบได้แต่ก็ทดลองของเราดูหายใจแบบไหนเป็นที่สบายที่สุดที่สงบที่สุดท่านบอกว่าอาจจะถึงขั้นที่ว่าลมก็หยุดนิ่งแต่ไม่ใช่ว่าเรากดให้มันนิ่งมันเพียงแต่ว่าธาตุลมในตัวมันเต็มแล้วเมื่อช่องลมต่างๆในร่างกายของเรามันเปิดหมดหายใจเข้าหายใจออกไม่ต้องใช้กำลังมันจะค่อยๆค่อยๆค่อยๆนี่เรียกว่าสงบกายและสงบแบบนี้โดยการรู้จักท่านเรียกว่าระงับกายสังขารคือลมเราจึงจะเห็นว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ผลของกรรมเก่าก็มีส่วนหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดสิ่งที่เราทำในปัจจุบันนี้ก็มีส่วนหนึ่งที่สำคัญด้วยที่จริงสำคัญกว่ากรรมเก่าด้วยซ้ำก็ถ้าหากว่าไม่มีเจตนาในปัจจุบันไม่มีเลยในจิตใจของเราเราจะไม่รู้รับรู้อะไรเรื่องอายตนะทั้งหกซึ่งอายตนะทั้งหกท่านบอกว่านั่นเป็นตัวผลกรรมเก่าเพราะฉะนั้นเราสนใจในการที่เราปรุงลมหายใจให้ปรุงร่างกายส่วนที่จะปรุงจิตใจของเราท่านบอกว่ามีสองอย่างคือหนึ่งเวทนาสองสัญญาเวทนาคือความรู้สึกว่าสุขหรือทุกข์หรือไม่สุขไม่ทุกข์จะเป็นเวทนาทางกายก็ได้เวทนาของจิตก็ได้ ส่วนสัญญาก็มันก็ว่าชื่อที่เราให้แปะไว้นี่คือนั่นนั่นคือนี่
บางครั้งมันออกมาในลักษณะเป็นรูปบางครั้งออกมาในลักษณะเป็นคำพูดก็แล้วแต่เวทนานั้นเวทนาของกายเราก็อยู่ที่ลมหายใจของเราที่เรารู้จักปรับปรุงให้สบายส่วนเวทนาของจิตถ้าจิตของเราไม่ยินดีที่จะกระสับกระส่ายมีเรื่องอื่นต้องรู้จักชี้เหตุชี้ผลให้ยินดีที่จะกลับมาอยู่ให้ได้อย่างเช่นเราเป็นห่วงอนาคตว่ามันจะเป็นยังไงที่เราจะนั่งอยู่ที่นี่แก้ไขอนาคตก็ไม่ได้ก็เราไม่รู้เลยว่าอนาคตจะเป็นยังไงตัวเราจะอยู่ถึงหรือเปล่าเราไม่รู้ด้วยซ้ำแต่ที่เรารู้ได้คือถ้าว่าอะไรเกิดขึ้นมาจะเป็นที่ตามที่เราคาดไว้เราผิดคาดไปตรงนั้นมันผู้มีสติมีสัมปชัญญะมีสมาธิมีปัญญาจนจะแก้ไขเหตุการณ์ได้แล้วสิ่งเหล่านี้เราจะเอามาจากไหนก็มาจากการภาวนานี่แหละเพราะฉะนั้นการภาวนาที่ไม่ได้เรียกว่าลบงานที่จริงมาทำงานที่สำคัญฝึกทักษะในจิตใจของนายสำคัญ ก็เรียกว่าปลุกความยินดีที่จะอยู่พอเวทนาสุขเกิดขึ้นมาใจของเราก็ยินดีที่จะอยู่ตรงนี้แล้วมันหันมาดูสัญญาด้วยแล้วสัญญามันก็เหมือนกันสัญญาที่เกี่ยวกับกายก็ได้สัญญาที่เกี่ยวกับจิตก็ได้สัญญาที่เกี่ยวกับกายนั้นเวลาหายใจเข้าหายใจออกมันลมมันเข้าตรงไหนแต่ลมมันเข้ามาจากข้างนอกหรือเข้ามาออกไปจากข้างในก็อาการสิ่งที่เราสูดเข้าไปก็จริงอยู่แต่ตัวลมในร่างกายของเราเนี่ยที่จริงจุดเริ่มต้นก็มันก็ต้องอยู่ภายในเพราะเป็นธาตุอันหนึ่งในร่างกายของเราที่เราก็ถามตัวเองว่าเวลาลมเริ่มมีความรู้สึกว่าลมเข้าจุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงไหนทั้งพูดถึงที่พักของลมที่ปลายจมูกก็ได้ที่กลางกระหม่อมก็ได้ที่เพดานข้อหอยที่ปลายลิ้นปีหรือเหนือสะดือก็ได้หรือจะเป็นที่อื่นก็ได้แล้วแต่เราสังเกตของเราเราจะมีความสังเกตว่าที่จริงเวลามันเริ่มเข้าจุดเริ่มต้นมีหลายจุดที่จริงถ้าหากว่าเรามีสัญญาณว่ามันทุกเซลล์ในร่างกายหายใจเข้าหายใจออกพร้อมกันยิ่งดีการหายใจก็สะดวกขึ้นและใจของเราก็ต้องสงบที่จะรับรู้ทั่วตัวส่วนสัญญาเกี่ยวกับจิตใจของเรามันมีคำพูดอะไรพูดขึ้นมาความคิดพูดขึ้นมาในจิตใจของเราให้คิดเหมือนกับว่าใจของเรานี่ไม่ใช่เฉพาะเรามีกรรมการอยู่ในนี้หลายคนซึ่งจะรวมแล้วอาจจะเป็นเสียงของพ่อแม่เสียงของครูบาอาจารย์เสียงของใครต่อใครดีบ้างไม่ดีบ้างรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างถ้าว่าเราวิ่งตามความคิดของเราทุกข้อไปเราก็ต้องเป็นทาสของเขาหลังหลวงปู่ชาเคยพูดว่าเหมือนกับว่าเรามีบ้านหลังหนึ่ง
มีเก้าอี้ตัวเดียวใครนั่งเก้าอี้นั้นเป็นใหญ่ในบ้านเราก็ยึดเก้าอี้ของเราไว้อย่าให้คนอื่นไม่แย่งอย่าไปหลงกลของเขาบอกว่าไปดูนู่นไปดูนี่เขาออกไปดูนู่นดูนี่เดี๋ยวเขาก็จะเข้ามานั่งแทนเราเพราะฉะนั้นถึงจะมีเสียงพูดในจิตของเราอย่าไปถือว่าเป็นของเราเราอยู่กับลมเราอยู่กับลมได้เพราะความคิดไม่ได้ทำลายลมมันยังเข้ายังออกอยู่นั้นแต่มันยังนิ่งอยู่มันก็นิ่งของมันแต่ลมมันมีอยู่เราอยู่กับลมส่วนความคิดอย่างอื่นก็ไปมันปล่อยมันผ่านไปมันจะจางไปอีกเหตุถ้าคิดอย่างนี้ได้ใจของเราจะสงบเป็นบาสติตามร่างกายที่สงบเป็นบาสติอยู่แล้วพยายามรักษาไว้จนใจสงบแบบนี้มีโอกาสที่จะเกิดเป็นสมาธิขึ้นมาคือความตั้งมั่นในอารมณ์เดียวกับสติอย่างเดียวมันยังไม่มั่นคงเพราะมันลอยได้แต่สมาธิที่แน่วแน่อยู่กับอารมณ์เดียวนั่นนะเหมือนมีรากมีฐานอาจารย์พยายามดูแลจิตใจของเราดูแลความสงบของเราให้เป็นวิชาขึ้นมาวิชาในการปรุงแต่งร่างกายวิชาในการปรุงแต่งจิตใจให้น้อมไปเพื่อความสงบยินดีในความสงบการปฏิบัติธรรมของเราเรียกว่าเป็นไปตามทางที่ถูกต้องทางที่ถูกต้องนั้นท่านรับรองผลเหตุที่นอกทางเนี่ยทำไมรับรองนะเพราะฉะนั้นพยายามให้อยู่ในแนวทางกันแล้วกันเพื่อความสงบเพื่อความรู้การอบรมจิตของเราก็จะได้เจริญก้าวหน้า
Before you leave meditation, think thoughts of goodwill. Think of whatever sense of peace or well-being you felt for the past session and dedicate it to others, either specific people you know are suffering right now, or to all living beings in all directions. May we all find peace and well-being in our hearts. ก่อนที่จะออกจากภาวนาให้แผ่เมตตาให้นึกถึงความสงบสุขที่เราได้รับในระหว่างที่ภาวนาอยู่นี่หรืออุทิศให้ผู้อื่นหรืออุทิศแบบเจาะจงก็ได้หรืออุทิศแบบทั่วไปก็ได้ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วโลกธาตุมีความสงบสุขทั่วหน้ากันเถิดส่วนผลบุญกุศลที่เราสร้างมาถ้ามีใครอนุโมทนาเราก็ยินดียกให้ทั้งหมดบุญมันดีอยู่ตรงนี้ยิ่งยกให้เขาของเราก็ยิ่งมาก With that thought, you can open your eyes. Questions? ครับก็ถึงเรื่องการหายใจในระหว่างนั่งสมาธิอีกรอบจะโยนจำได้แต่หายใจไม่มีคำนำเขาเหลือหายใจหายใจให้มันผ่อนลงไปให้มันสงบให้ท่านในตัวของเราสงบหมดหายใจแบบใดเป็นที่สงบที่สุดของเราก็เอาแบบนั้นแล้วมันชิดไปจะพาชิดจากอีกกำลังจะเป็นที่สงบถ้ามันมีกำลังรู้สึกว่ามันจะเกินไปแล้วก็เรียกว่าพอวัดเชิญครับกราบนมัสการค่ะท่านอาจารย์ถ้าโยมเข้าใจผิดช่วยกรุณาแก้ด้วยนะคะคือปัสสธิเนี่ยมีสองอย่างก็คือกายปัสสธิกับใจปัสสธิทีนี้กายก็คือแบบพอเวลาเราภาวนาแล้วเราทำให้ลมสงบอันนี้ก็คือเป็นกายปัสสธิใช่ไหมคะก็ต้องอิริยาบถก็สงบด้วยแล้วก็ธาตุสงบด้วยคืออิริยาบถสงบด้วยแล้วธาตุสงบด้วยก็เดินน้ำลมไฟมันสมดุลกันอ๋อค่ะทีนี้พอกายสงบเราก็พยายามทำใจให้สงบคือเสร็จแล้วก็จะพอเสร็จแล้วพอใจสงบเนี่ยมันก็จะเกิดปิตินะฮะหมายถึงว่าเราต้องแต่งเวทนาให้เป็นสุขเวทนาเป็นปิติใช่ไหมคะคือปิติมาเป็นส่วนที่จะให้กำลังพอปิติพอแล้วก็ให้มันสงบลงไปพอคือจะเกิดปัสสธิต้องมีปิติมาก่อนคือจะกั้นมาให้มันหลับบางทีเรานึกให้มันสงบก็หลับไปเลยเพราะฉะนั้นเราต้องปลุกกำลังก่อนค่ะนี่พอมีพอเกิดปัสสธิแล้วก็ต้องทำให้เกิดสมาธิตั้งมั่นใช่ทีนี้ที่ท่านอาจารย์บอกว่าพักด้วยทำงานด้วยเนี่ยค่ะมันหมายถึงอะไรแล้วมันไปใช้ตอนไหนคะ
คือตอนที่มันสงบแล้วก็พิจารณาอีกทีหนึ่งว่ายังมีอะไรที่รบกวนไหมค่ะคือมาตอนหลังที่มันที่เราใจเราสงบดีแล้วคือเป็นปัสสติใช่ ทีนี้คือปิติมันเป็นภาษาบาลีอย่างภาษาไทยเนี่ยเราก็ใช้ปิติซ้ำทับศัพท์ใช่ไหมคะใช่แล้วก็ปัสสธิภาษาไทยว่าอะไรคะ เดี๋ยวทับศัพท์เหมือนกัน เพราะก็เคยได้ยิน ก็ส ได้ งบ ยินว่าเคยได้ยินพระองค์หนึ่งบอกปราโมทย์ไม่คงไม่ สงบ สงบ ฮะ คือหรือเราก็ใช้ปัสสธิไปเลยทีนี้คือปัสสธิเนี่ยภาษาอังกฤษมันว่าถ้าอาจารย์ใช้ calm ใช่ไหมคะแล้ว pressure ค่ะ pressure pleasure ก็ความสุขคือไม่ใช่ปัสสธิ ไม่ เพราะว่าอย่างที่ตัวองค์ฌานนะคะที่มีวิตกวิจารสุขเอกคตาอะไรนะคะสุขอันนี้ก็คือ pressure แต่ว่าไม่ใช่ตัวปัสสธิ ปัสสติกับความสงบมันก็สงบอยู่กับความสุขแล้วก็สงบอยู่กับอุเบกขาด้วยอ๋อค่ะกราบขอบพระคุณค่ะอาจารย์มีแค่ครับมีแค่ครับผมล่ะครับมีแล้วครับนะครับฮัลโหลได้ยินไหมครับได้ยินครับกราบนมัสการครับมี2คำถามจากทางบ้านครับอาจารย์เป็นคำถามภาษาอังกฤษครับ first two questions from the participants on YouTube. The first question is, I can meditate only when I'm calm. The calmer I am, the deeper the concentration. However, when I'm not calm, I fail to use the concentration as a way to get calmer. Is this only a matter of virtue and getting better at applying discernment in trying to maintain my inner calm until I get to the meditation? Thank you. Well, you do what I just recommended, which you look at the way you're breathing and you look at the feelings you're holding on to and you look at the perceptions you're holding on to and ask yourself, can I breathe in a way that's more calming? Can I think in ways or focus on perceptions or feelings that are more calming? Try to analyze the problem that you can't calm down, and then once you can analyze the problem, then you can figure out the solution. Okay, Kap. And the next question. What would be the good strategy when you encounter uncanny phenomena like seeing beings? 3 ideas come to my mind. First, ignoring them and staying with the breath. Second, make them a topic of your meditation, meaning contemplate and analyze, but not engage. Third, engage if ... Thank you. Okay, couldn't quite hear what you said. What to do when something comes? Let me repeat. What would be the good strategy when you encounter uncanny phenomena? Uncanny like black. UNCANNY. Uncanny phenomena. Spread thoughts of metta and then let them go. Oh, okay, okay, and just want to share a quick grateful comment from one of the participants. He asked his question in last May, and he actually think his question might bore Ajahn a little bit.
but your answer really brought him much needed peace. He had a frightening crisis of faith last year and took him such a long time to get back on track. So that was why he was asking, may you and everyone else in the monastery be well, healthy, and happy. Okay. Thank you so much. Yeah, I really thank you and Sana for being an example of the Dharma and example that we can find anyway. I noticed even at home that it seems like I wanted to just adopt the 8 precepts and that seems to bring more peace with outside the monastery. So I was wondering actually, is there anything that you guys may do that may not be appropriate or we should not fully adopt as people? In your books, Wings to Awakening, in your book, Wings to Awakening, you talk about how present moment is made up of past karma and present karma, and with that mix, we're able to make choices in difference. So things aren't fully deterministic because they're not powerful, Right. Not purely powerful, but they're not fully random because there's synchronicity, but it's not fully. So I understand the deterministic side of it, where things aren't purely possible, but where does the synchronicity allow for choice in free will? Okay, and just that fact that it is possible to make your choices in the present moment. There's an element of freedom in there that hasn't been determined from the past. Does that not onto the dependent origination where intention is synchronously coming up with something else? Like, Yeah, with attention or other things, yeah.ยังมีคำถามไหมครับมีอะไร ตอนนั้นสมาธิเราสังเกตว่าร่างกายเรานิ่งแต่การหายใจของเราด้านในมันไม่นิ่งคือมันอยู่ที่สภาพจิตของเราหรือว่ามันอยู่ที่สภาพจิตของเรามันจะสงบแค่ไหนทีนี้อย่าไปบังคับให้มันนิ่งนะที่มันจะไม่สบายแต่ถ้าใจของเรายิ่งสงบลมก็ยิ่งสงบไปตามไม่ใช่จะเป็นอินทรีย์ข้างในใช่ก็คือไม่ต้องกราบใช่ไหมอันนั้นพอใจเราสงบแล้วก็เป็นอาศัยใจสงบลงไปแล้วธาตุลมมันก็จะสงบไปตามมันสงบแล้วมันสงบแล้วมันเห็นว่ามันสะอาดข้างในมันสั่นมาไวเบรตต้องภายในรู้สึกว่าแต่ว่ามันสั่นแต่จริงๆแล้วร่างกายไม่ได้สั่นก็นั่นเป็นอาการนั้นของปิติอย่าไปสนใจมันก็อยู่กับลมหายใจให้มองดูลมหายใจเฉยๆไม่ต้องไปตามมันไม่ต้องไปแคร์มันก็จะหายมันจะอยู่เป็นสักพักนึงแล้วก็หายไป yes you say well this is something I don't know yet so I have to explore it I won't be able to pass any decisions on this until I've given it some time and some commitment. And then think about the people who've benefited from this practice in the past. Say, okay, I want to be one of them. You have to have some confidence in what you're doing. But you're always going to have doubts until the results start coming. Just take it as normal. พี่โอบอกใช่ไหมว่าจิตใจที่สงบแล้วแต่ที่ความคิดที่มันคิดอยู่มันไม่ได้ต้องโมหะสมาธิไม่เรียกว่ามันแรงของกรรมเก่ายัง
ส่งผลในปัจจุบันถ้าเราไม่สนใจกับเขาที่เขาจะหายไปของมันเองไม่โมหะสมาธิมันก็สงบจริงๆไม่มีความคิดอะไรเลยมันสงบแล้วมันไม่รู้ตัวว่ามันอยู่ตรงไหนขาดสัมปชัญญะคล้ายๆมันคล้ายๆหลับในไม่ถึงกับหลับทีเดียวแต่มันใกล้คือเป็นปัญหาอยู่ที่ว่าเราเอาความสบายเป็นอารมณ์มันเบลอไปเลยนั่นสมองสมาธิใช่คืออย่าไปวิ่งไปตามเลนกันแล้วกันใช่เข้าสมาธิเราจะเข้าฌานได้ไงหลวงพ่อถ้าเกิดเรารู้ว่าเราบอกว่ามันโยกเยกเนี่ยข้างในเราไปดูมันจะหายพอมันหายไปแล้วก็เข้าได้ขาวไม่เข้าเนี่ยไม่อย่าไปสนใจว่าข่าวอะไรเราก็ดูลมหายใจเป็นหลัก Just said that sometimes when the body gets really calm, that the breath will disappear. And I think you mentioned that it was not the fourth jhana. Does that mean because we experience the body containing primarily this breath that the four elements also are not there? They're there, but they're quiet. I guess when they disappear, that's when there's a Space. Yeah. Because the breath energy is still there in the fourth jhana, but it's just all very still. I am not thinking of the talk about that the body can be the state, but the mind doesn't have to be. I feel that only is still very abstract, and what do we need to do? Because when we have pain, we feel like we live in this body, so I cannot say like, oh, I'm not in pain. No, you would just even the pain is there, but it's not you're not taking it in. You're not the mind's not worked up about it. And there's well, it requires some concentration, and it also requires that you start looking into the pain, and you can do various things to sort of question your perception of, say, if there's a pain in the knee, is the pain in the knee, are they the same thing? If you can separate them out, then it's like, okay, the pain is there, but it's not making an impression on the mind. One thing I found that works is you start chasing down where is the sharpest point of the pain. And you think you've got it pinned down, no, it's someplace else. So you chase it around for a while. And then it seems like the pain goes out from the body. And it's there, but you're not taking it in. It's not that you don't know it. You know it. There's a pain there, but it's not weighing down the mind. Yes. คำถามปลายเปิดครับพระอาจารย์ผมได้ทราบมาว่าเวลาเราถวายของถวายบิณฑบาตให้พระสงฆ์เนี่ยเราควรตั้งจิตตั้งใจให้ถึงเป็นหมู่สงฆ์นะครับแล้วก็อาจจะนึกถึงแม้กระทั่งหมู่พระสงฆ์ตั้งแต่ 2,500 ปีที่ผ่านมาจนถึงแม้กระทั่งปัจจุบันนะครับทีนี้สมมุติว่าผมชอบฟังผมติดกับคำสอนของพระอาจารย์บางรูปบางท่านแล้วผมก็อยากจะไปถวายแต่พอให้ผมคิดว่าเป็นหมู่สงฆ์เนี่ยก็ได้แต่ว่าการที่ไม่คิดถึงไม่น้อมจิตให้เฉพาะให้อาจารย์ท่านที่เรานับถือด้วยเนี่ยอกตัญญูหรือเปล่าครับผมคิดว่าไม่แต่ว่าเอาสมมุติว่าผมติดใจคำสอนของหลวงปู่สุวัตถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่ผมก็จะแบบอยากจะไปถวายข้าวให้ท่านอย่างท่านโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยครับมันจำเป็นหรือเปล่าครับหรือว่าก็ตั้งจิตตั้งใจถวายให้หมู่สงฆ์ไปแล้วก็ไม่ได้ถือว่าเป็นการอกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ที่เรา
รับฟังคำสอนเฉพาะไม่ครูบาอาจารย์ท่านมาจากไหนท่านมาจากหมู่สงฆ์เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราถวายให้สงฆ์ได้ก็สงฆ์เป็นแค่เหมือนเป็นสถาบันที่ผลิตพระดีบางทีผลิตพระไม่ดีก็มีก็ไม่ แต่ว่าเราอุทิศให้หมู่สงฆ์ทั้งหมดถ้าไม่ดีก็เป็นท่านอาจจะกำลังฝึกอยู่ใช่ก็ได้ใช่ไหมครับแล้วท่านที่ปาราชิกเนี่ยถึงปาราชิกหมายถึงว่าปราชัยหมายถึงว่าพ่ายแพ้ในการอยู่ในภิกษุแต่ไม่ได้หมายถึงว่าออกมาแล้วปฏิบัติธรรมไม่ได้หรือว่าเปลี่ยนตัวเองไม่ได้คือท่านก็มีโอกาสของท่านถ้าไม่เกินแรงกรรมอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าครับถ้าว่าท่านปาราชิกไม่ออกจากหมู่ก็เป็นใจก็เป็นอกุศลทุกวันท่านก็โดนออกเลยทราบปั๊บก็ออกทราบปั๊บก็จัดการตามเรื่องราวแล้วก็ออกจะดีกว่าออกดีกว่าขอบคุณครับที่จริงตอนที่ปาราชิกนั้นออกแล้วก็ให้ถ้าว่ายังห่มจีวรเนี่ยเรียกว่าปลอมเพศรับทราบครับขอบคุณครับขอโทษนะคะแล้วตกนรกไหมคะเพราะว่าปาราชิกแล้วยังอยู่ในยังหลอกลวงคนอื่นคือใส่ผ้าเหลืองมันยังไม่ถึงขั้นอันตรกรรมอ๋อค่ะแต่ว่าเขาบอกว่าไอ้พระที่ไม่ดีที่ตกนรกมีเยอะแยะไปค่ะอย่างสมมุติโยมเวลาแผ่เมตตาเนี่ยโยมก็จะแผ่ให้พระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพวกที่ไม่ดีก็ไม่ได้ก็ขอให้ท่านกลับใจได้ให้สำนึกตัวได้โอ้เมตตาท่านคงจะยากเลยแต่ท่านจะละโดยไม่ละเพศแต่ว่าเราใจของเราต้องกว้างสิถ้าอาจารย์คะที่พอดีโยมไปฟังประวัติของพระนางเขมาเขมาเทรีอะค่ะที่เป็นอัครสาวิกาเบื้องขวาค่ะที่ท่านมีปัญญามากแล้วก็เอ่อคือฟังพระพุทธเจ้าเทศแค่หนเดียวก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ทีนี้เขาก็บอกว่าจะต้องถ้าเผื่อคนที่สำเร็จพระอรหันต์เนี่ยจะไม่สามารถอยู่ในเพศของคฤหัสถ์ได้จะต้องบวชภายในกี่วันนะได้ยินว่า7 วันแต่ว่าไม่ทราบว่านั่นอัตถกถาเขาว่าอย่างนั้นแต่ในภาษาในพระไตรปิฎกไม่ได้ว่าเลยคะเพราะว่าเคยเห็นคือได้ยินแบบหลายคนพูดว่าต้องต้องบวชภายใน7 วันไม่งั้นจะตายเนี่ยค่ะนั่นอัตถกถาเขาว่าอย่างนั้นอ๋อเหรอคะแต่โยมก็ทดลองดูก็ได้มีใครเป็นมีตัวอย่างไหมคะหมายถึงว่ามีตัวอย่างที่ ไม่มีตัวอย่างนะคะท่านอาจารย์ไม่มีในพระไตรปิฎกไม่มีตัวอย่างไม่อะในสมัยปัจจุบันเนี่ยอันนี้อาจจะมาพูดไม่ได้อาจจะมาไม่ทราบอ๋อโอเคค่ะไม่ขอบขอบพระคุณมากค่ะมันก็บางครั้งมันก็กับปัสสติจากสิ่งอื่นก็ได้ก็แค่ลมสงบก็เรียกว่าปัสสติเหมือนกันก็เป็นปัสสติในขั้นหนึ่ง
ปีที่คนเนี่ยต้องเป็นที่ตอบวิจารณ์ติดมาสักทีก็ต้องเป็นสมองที่เยอะเช่นการเรียนอย่างนี้ ถ้าก็เรียนแบบไปตามนั้นก็จะเป็นอย่างนั้นคือส่วนมากท่านจะบอกใช้ปัสสติกับเริ่มจากฌานที่สองคือวิตกวิจารณ์ก็สงบไปก็มีแต่สัญญาอย่างเดียวว่าอยู่กับอารมณ์เดียวyes My question is, what is a good attitude to have when somebody really close to you is, let's say, suffering, but they don't have as much confidence in them? spread lots of goodwill and then see what you can say that would actually give them some confidence in what they do believe in. It's not as much like No, you're not trying to convert them. Just figure out, okay, what in their current system of beliefs would give them some calm and focus on that. And as long as it's not opposed to the Dhamma, you're okay. Uh, กรรมหนักเรียกว่าอนันตริยกรรมใช่ไหมครับพระอาจารย์ ไม่ได้ยิน กรรมหนักกรรมที่หนักอะครับเรียกว่าอนันตริยกรรมใช่ไหมครับคือมันต้องตกนรกแน่ๆมันมีทางเดียวมีฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ทำให้พระพุทธเจ้าโลหิตห่อโดยเจตนาที่ไม่ดีแล้วก็ท่านทำให้ทรงแตกอ๋อคำว่าอนันต์ในอนันตริยกรรมก็เหมือนกับมันมากตก มาน ย รกทันทีไม่มีในระหว่างครับขอบพระคุณครับ Okay